สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับช anel กินได้อร่อยด้วยเดี๋ยววันนี้จะมาทำปลาราดพริกกันครับก่อนอื่นเราก็มาเตรียมส่วนผสมทั้งหมดก่อนเลยนะครับก็จะแบ่งเป็นหลายส่วนครับวันนี้ผมจะมีเป็นปลาครับผมเลือกใช้เป็นปลานิลนะครับวันนี้ใครจะใช้เป็นปลาทับทิมปลากระพงหรือว่าปลาช่อนก็แล้วแต่ความชอบได้เลยนะครับนี่เป็นส่วนของปลาครับแล้วก็ในส่วนของตัวน้ำราดพริกครับก็จะมีเป็นกระเทียมพริกแดงจินดาครับแล้วก็ส่วนตกแต่งความสวยงามครับแล้วก็จะมีเป็นผักชีพริกชี้ฟ้าแดงครับเดี๋ยวเรามาเตรียมในส่วนของผักที่ใช้ตกแต่งก่อนเลยครับพริกชี้ฟ้าแดงนี่ก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยววันนี้ผมจะหั่นเตรียมเป็นเส้นยาวๆครับเอาไว้โรยแต่งหน้านะครับเสร็จแล้วก็หั่นสไลด์เป็นเส้นยาวๆไว้ได้เลยครับเสร็จแล้วก็แช่น้ำเอาไว้เลยครับนำมาแช่น้ำพริกจะได้งอสวยงามนะครับเวลาเรามาโรยแต่งหน้าอันนี้ผมใช้ประมาณ1 เม็ดนะครับสำหรับแต่งหน้าก็ตามความชอบได้เลยครับแล้วก็พริกส่วนที่เหลือนี้เดี๋ยวผมจะนำไปปั่นรวมกับตัวเครื่องพริกกระเทียมครับจะได้เพิ่มสีสันให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นแต่ว่าไม่เผ็ดจนเกินไปนะครับแล้วก็ผักชีครับใช้ทั้งรากและต้นเลยนะครับรากผักชีก็เอาไว้ใส่รวมกับพริกกระเทียมครับแล้วก็ในส่วนของต้นและใบผักชีนี่ก็เอาไว้สำหรับตกแต่งเพิ่มความสวยงามนะครับแล้ววันนี้ผมก็จะใช้วิธีการปั่นเอาเลยครับสำหรับพริกกระเทียมรากผักชีนะอันนี้ก็พริกแดงจินดากับพริกชี้ฟ้าแดงครับรากผักชีผมจะปั่นรากผักชีกับพริกแดงจินดาก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ต้องการให้ละเอียดหน่อยครับแต่ในส่วนของกระเทียมผมอยากให้มันออกหยาบๆนิดนึงครับเอาไว้ใส่ทีหลังนะนี่ตามความชอบได้เลยนะครับก็ปั่นให้ละเอียดได้เลยแล้วก็กระเทียมครับใส่ตามลงไปได้เลยตอนนี้ผมพอใจแล้วครับไม่ต้องการให้กระเทียมมันละเอียดมากเกินไปนี่เลยนี่ก็พักรอไว้ก่อนเลยครับแล้วก็ปลาครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นปลานิลครับล้างทำความสะอาดขอดเกล็ดให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ผ่าท้องควักไส้ออกล้างเครื่องในให้เรียบร้อยเลยในส่วนของเหงือกผมก็ควักออกไปด้วยนะครับทั้งสองข้างเลยนะแล้วก็ตัวคีบสันหลังเลยผมก็ตัดออกด้วยครับเพราะว่าวันนี้ปลาผมตัวใหญ่นะตัวนี้โลกับ3 ขีดครับตัวใหญ่มากเดี๋ยวจะทอดแล้วใส่จานไม่หมดครับพอล้างสะอาดดีเรียบร้อยแล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยผสมก็ได้ครับซับน้ำให้หมาดเลยนะเวลาไปทอดจะได้น้ำมันไม่ค่อยกระเด็นครับพอซับน้ำจนหมาดได้ที่ดีแล้วก็บั้งได้เลยครับนี่มันจะบั้งประมาณ3 บั้งพอครับเราไม่ได้บั้งถี่มากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเวลาทอดแล้วเนื้อปลามันจะหดจะทำให้ดูเนื้อมันหายไปหมดนะครับดูไม่น่าทานบั้งแค่พอดีพอเสร็จแล้วก็โรยเกลือนิดหน่อยครับเพิ่มรสชาติให้เนื้อปลามันมีรสชาติพอประมาณพอนะครับไม่ต้องเยอะมากเพราะเดี๋ยวในส่วนของน้ำราดเราจะมีรสชาติที่รสเข้มข้นอยู่แล้วด้วยครับนี่พอแล้วครับก็พร้อมนำไปทอดแล้วเสร็จแล้วก็มาลงมือทำกันเลยครับก่อนอื่นก็ตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนก่อนเลยนะครับวันนี้ปลาตัวใหญ่ก็ใช้น้ำมันเยอะหน่อยนะครับทอดให้สวยน่าทานเลยตอนนี้พอกระทะน้ำมันร้อนจัดได้ที่แล้วนะครับวิธีการสังเกตน้ำมันว่าร้อนจัดได้ที่หรือยังคือตัวน้ำมันมันจะเดือดขึ้นมาตรงๆอย่างนี้ครับสังเกตดูลายน้ำมันด้านในครับถ้าเกิดน้ำมันยังไม่ร้อนจัดมันจะเดือดออกลอยไปข้างๆอย่างนี้ครับแล้วก็อีกอย่างครับจะเริ่มมีไอน้ำมันขึ้นมาครับ
อันนี้เราต้องวอร์มกระทะจนกระทั่งร้อนจัดเลยนะครับใช้ไฟกลางค่อนไปแรงนะครับจะทำให้เราทอดปลาได้สวยแล้วก็ไม่ติดกระทะด้วยนะครับนี่เป็นเทคนิคนะเวลาใส่ปลาลงไปก็ระวังน้ำมันกระเด็นด้วยนะครับว่าปลามีความชื้นเยอะแล้วก็น้ำมันร้อนมากครับเนี่ยพอร้อนได้ที่ขนาดนี้แล้วใช้ได้แล้วนะครับใส่ปลาลงไปได้เลยครับพอใส่ปลาลงไปแล้วก็ยังไม่ต้องไปคนหรือว่าขยับปลานะครับปล่อยไว้เฉยก่อนสักครู่ครับเพื่อให้ตัวหนังปลาแล้วก็เนื้อปลามันโดนความร้อนจัดๆแล้วจะเสียตัวครับทำให้ปลาไม่ติดกระทะแล้วก็ร้อนออกมาทอดได้สวยงามนะครับเวลาทอดปลาก็ใช้ไฟกลางค่อนไปแรงเลยนะครับอย่างวันนี้ผมทอดปลาตัวใหญ่ก็ต้องใช้น้ำมันเยอะแล้วก็ใช้ไฟที่ค่อนข้างแรงครับคุมอุณหภูมิให้เหมาะสมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราทอดปลามาเสร็จแล้วเนื้อปลาจะฟูกรอบนอกนุ่มในครับแล้วก็หวานอร่อยสังเกตดูพอเราทอดมาได้แป๊บนึงครับเนี่ยปลาจะหลุดร่อนมาจากกระทะครับเพราะว่าเวลาที่เราวอร์มน้ำมันร้อนจัดแล้วทอดยังไงก็ไม่ติดกระทะครับอันนี้เป็นเทคนิคเลยนะขั้นตอนนี้เราก็ทอดไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับทอดจนกระทั่งด้านแรกเหลืองสวยกรอบเลยนะแล้วเราค่อยพลิกกลับด้านครับก็ใช้เวลาไม่นานครับสำหรับด้านแรกขึ้นอยู่ขนาดของตัวปลาแล้วก็ความร้อนที่เราใช้ด้วยนะครับคอยสังเกตดูเอานะทอดไปเรื่อยๆก่อนครับตอนนี้ผมจะทอดปลาด้านแรกมาได้ประมาณ 6-7 นาทีแล้วครับมันก็จะเหลืองนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาพลิกกันอ๋อใช้ได้แล้วครับก็พลิกกลับด้านได้เลยนะครับสวยน่าทานมากครับด้านที่2จะทอดใช้เวลาน้อยกว่าด้านแรกนะครับเพราะว่ามันโดนน้ำมันอยู่บางส่วนมาด้วยครับจะทอดต่อจนเหลืองสวยตามความต้องการได้เลยนะครับอย่างวันนี้ที่ผมทอดครับปลาตัวใหญ่มากแล้วก็น้ำมันเยอะพอสมควรครับผมใช้ไฟแรงสุดเลยนะครับสำหรับเตาที่บ้านผมถ้าเกิดเราทอดด้วยไฟเบาเกินไปปลามันจะแห้งกระด้างครับแล้วก็จะทำให้เนื้อมันไม่ฉ่ำข้างในนะมันจะไม่อร่อยครับใช้ไฟที่ร้อนพอเหมาะครับถ้าเกิดร้อนเกินไปเดี๋ยวหนังจะไหม้ก่อนเอาพอดีครับสังเกตดูปริมาณน้ำมันที่เดือดเอาก็ได้ครับให้มันเดือดประมาณอย่างนี้ครับเดือดไปเรื่อยๆกลิ่นหอมน่าทานดีมากเลยครับปลาทอดพริกน้ำปลามะนาวนะหอมแดงซอยลงไปหน่อยครับหิวเลยทีเดียวนี่ขยับหน่อยนะครับเพราะว่าเกิดปลามันโดนกระทะเนี้ยมันจะสีจะเข้มเป็นบางส่วนได้นะครับผัดกระทะอยู่ด้านเดียวขยับตอนนี้ผมก็ทอดด้านที่2มาได้ประมาณ4 นาทีได้ครับ3-4 นาทีนะก็น่าจะเหลืองสวยแล้วก็สุกดีได้ที่นะครับเดี๋ยวลองพลิกดูใช้ได้แล้วครับสุกเรียบร้อยดีแล้วผมเอาส่วนหางลงมาทอดในน้ำมันร้อนๆสักครู่ครับเพราะว่ามันไม่โดนน้ำมันเลยตอนนี้ก็โอเคแล้วครับใช้ได้แล้วตักขึ้นมาพักเสด็จน้ำมันได้เลยนะครับปิดเตาได้เลยนะเสร็จแล้วก็มาเตรียมในส่วนของน้ำราดกันเลยครับก่อนอื่นก็เปิดเตาครับตั้งกระทะน้ำมันให้ร้อนครับน้ำมันเล็กน้อยพอนะพริกกระเทียมแล้วก็รากผักชีที่เราปั่นรวมกันไว้นะครับใช้วิธีการปั่นหรือว่าสับก็ได้นะครับตามความสะดวกได้เลยครับใส่ลงไปได้เลยนะนี่ผมจะทำเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าปลาตัวใหญ่ครับปริมาณพริกนี่ตามความชอบได้เลยนะครับใครทานเผ็ดมากน้อยขนาดไหนถ้าเกิดใครไม่ทานเผ็ดมากก็ใช้เป็นพริกชี้ฟ้าแดงมาช่วยก็ได้ครับก็จะทำให้ได้สีสันที่สวยงามอยู่แต่ว่าไม่เผ็ดจนเกินไปนะนี่ก็ผัดให้พริกกระเทียมออกกลิ่นหอมก่อนเลยนะครับต้องแบบผัดให้ออกกลิ่นฉุนเตะจมูกเลยนะอันนี้ตอนนี้พอพริกกระเทียมหอมได้ที่แล้วนะครับเราก็มาปรุงรสกันเลยครับ
เปียกครับนี่ก็ต้มไว้ใช้เองครับสะดวกแล้วก็ประหยัดด้วยถ้าเกิดใครต้องการวิธีการต้มน้ำมะขามเปียกก็ผมมีอยู่นะครับเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ในรายละเอียดของคลิปครับก็ลองเข้าไปดูทำตามกันได้นะครับลดไฟลงเป็นไฟอ่อนก่อนนะครับเวลาที่เราปรุงรสชาติเดี๋ยวมันจะไหม้ซะก่อนน้ำปลาครับแล้วก็น้ำตาลปี๊บครับน้ำตาลมะพร้าวหรือว่าน้ำตาลโตนดก็ได้นะครับแล้วก็เร่งไฟขึ้นมานะครับใช้เป็นไฟกลางค่อนไปแรงครับน้ำเปล่าครับพอประมาณพอนะอันนี้ก็ผัดให้ทุกอย่างละลายเข้ากันดีครับให้น้ำตาลเขาละลายดีเลยนะกลิ่นพริกกระเทียมหอมฉุนดีมากครับหอมเตะจมูกเลยอันนี้ถ้าเกิดใครต้องการข้นๆหนืดๆจะยังไม่เติมน้ำเปล่าก็ได้นะครับเอาไว้เคี่ยวให้ได้ที่เราค่อยดูความข้นหนืดเราค่อยเติมน้ำเปล่าก็ได้ครับผมชอบให้มันออกไม่ข้นมากเกินไปก็จะเติมน้ำเปล่ารอไว้ก่อนเลยเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องใช้เวลาเคี่ยวอีกแป๊บนึงด้วยครับเคี่ยวเพื่อให้ตัวพริกกระเทียมมันสลดแล้วก็น้ำมะขามมากลิ่นจางลงไปครับทำให้รสชาติไม่โดดนะตอนนี้พอเคี่ยวมาได้สักแป๊บหนึ่งครับประมาณ 2-3 นาทีนะสังเกตว่าทุกอย่างละลายเข้ากันดีแล้วก็กลิ่นของมะขามจะเริ่มจางลงไปแล้วนะครับก็ลองชิมรสชาติดูนะครับระวังร้อนนะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีความเข้มข้นจะร้อนนานรสชาติพอดีเลยครับโอเคมากเผ็ดก็กำลังดีครับกลมกล่อมอันนี้ก็สังเกตดูเอานะครับว่าเราต้องการข้นขนาดไหนตอนที่ตัวน้ำราดยังร้อนอยู่จะมีความข้นที่น้อยกว่านะครับเวลาเขาเย็นตัวจะข้นขึ้นมาเยอะนะเนี่ยอย่างเงี้ยเริ่มข้นแล้วครับผมพอใจแล้วท่านี้ปิดเตาได้เลยครับใช้เวลาเคี่ยวมาทั้งหมดประมาณเกือบ5 นาทีครับ4 นาทีกว่าก็จะได้น้ำปลาราดพริกที่กลิ่นหอมแล้วก็รสชาติดีมากครับเนี่ยเรียบร้อยแล้วก็นำมาราดใส่ตัวปลาได้เลยนะครับปลาเราก็ทอดได้กรอบนอกนุ่มในดีมากครับจัดใส่จานรอเลยนะแล้วก็ราดตัวน้ำราดพริกลงไปได้เลยครับกลิ่นหอมดีมากครับเท่านี้แหละครับแล้วก็ตกแต่งด้วยผักชีแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงที่เราเตรียมไว้นะครับผักชีโรยใส่ลงไปได้เลยตามความชอบเลยครับแล้วก็พริกชี้ฟ้าแดงครับเพิ่มความสวยงามเราไปแช่น้ำก็จะออกงอๆครับให้มันดูน่าทานขึ้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับปลาราดพริกน่าทานสุดๆเลยครับทำง่ายมากๆด้วยขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ